จากเราออกจาก8 ริ้วนะคะเราก็เดินทางด้วยรถไฟนะคะไปวัดมังกรกำมะลาวาดกันนะคะก็มีไหว้ปีชงนะคะแล้วก็เราก็ได้เดินชมรอบๆบริเวณนะคะแล้วก็เราก็มีจุดมุ่งหมายต่อไปนะคะก็คืออยู่ไปปอเต็กตึงนะคะเพื่อที่จะทำบุญค่ะลองชมกันต่อไปนะคะเดินเข้ามาในซอยข้าง MRT นะคะมันก็จะมีซอยเราก็จะไปมูลนิธินะคะอยู่ตรงซ้ายมือนี่นะคะก็คือจะเป็นของขายนะคะซึ่งจะเป็นชุมชนชาวจีนนะคะว้าวมีของกินเยอะมากโทษค่ะนี่นะคะก็ลองมาเดินดูตอนนี้มันจะมีอีกที่หนึ่งที่มาแล้วก็ควรจะไหว้นะคะเจอสถานีตำรวจนครบาลพระพาชัย1นะคะแล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะคะเป็นมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะซึ่งก็ควรจะมาทำบุญกันนะคะวันนี้เราทัวร์บุญกันนะคะก็จะมาไหว้ที่ศาลเจ้าใต้ฮ่องกงนะคะที่มูลนิธิปอเต็กตึงนะคะว้าวสวยมากเลยนะคะนี่นะคะข้างในจะสวยมากนะคะคนก็ไม่เยอะนะคะก็ลองมาไหว้ดูนะคะสวยมากเลยก็คือเป็นศาลหลวงปู่ที่กอฮงนะคะหรือพระอนุรัตน์ราชนิยมนะคะก็ลองมาไหว้มาสักการะมาบูชากันนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ท่านและครอบครัวนะคะนี่เราอยู่ที่สถานี MRT 3 ยอดนะคะเราจะไปไหนต่อเราจะไปศาลเจ้าพ่อเสือนะคะตอนนี้ซึ่งเราก็มาดูแผนที่ว่าเราควรจะไปตรงไหนนะคะค่ะตอนนี้เราจะไปศาลเจ้าพ่อเสือนะคะแล้วก็ลง MRT นะคะที่รถ MRT 3 ยอดนะคะแล้วก็เดินมาที่ถนนอุณาการนะคะแล้วก็มาที่ซอยสะทรงนะคะก็เดินมาเรื่อยๆแล้วระหว่างทางก็จะเป็นแบบร้านขายปืนนะคะวังบุรพานะคะก็ลองมาเดินเที่ยวกันนะคะนี่นะคะสองข้างทางก็เป็นลักษณะนี้ว้าวน่ารักมากในขณะที่เราเดินหาศาลเจ้าพ่อเสือนะคะเราก็ผ่านวัดสุทัศน์เราก็เลยจะมาไหว้พระที่วัดสุทัศน์ก่อนนะคะนี่มากระทรวงมหาดไทยผ่านกระทรวงมหาดไทยนะคะตอนนี้คือเรายังหาศาลเจ้าพ่อเสือไม่เจอนะคะแต่ว่าโอ้เราก็เดินมาเยอะแล้วตอนนี้เราผ่านกระทรวงมหาดไทยนะคะเพื่อจะหาซอยเทสานะคะเราต้องหาซอยเทสานะคะไปหาเราใกล้จะถึงแล้วนะคะเราผ่านซุ้มประตูสรรพศาสตร์สุภกิจนะคะเป็นประตูวังของกรมหลวงสุภศาสตร์สุภกิจนะคะเจ้ากรมช่างทหารมหาดเล็กในรัชกาลที่5และ6นะคะต่อไปแล้วก็จะไปศาลเจ้าพ่อเสือนี่นะคะโอเคไปศาลเจ้าพ่อเสือนะคะไปเราวันนี้แต่เราขอพรนะคะเพราะว่าข้างในก็งดถ่ายภาพนะคะแล้วก็นี่เป็นเว็บไซต์จากท่องเที่ยวกทมนะคะแล้วก็มีศาลเจ้าพ่อเสือแล้วก็มีเทพเจ้าต่างๆนะคะก็มาไหว้ขอพรกันนะคะแวะร้านไก่ย่างโบราณนะคะร้านเสน่ห์ผู้หญิงนะคะมานั่งรับประทานอาหารกันนะคะนี่นะคะก็มีลาบมีส้มตำมีไก่ย่างนะคะมีข้าวเหนียวนะคะอร่อยเลยค่ะรสชาติถูกใจดี
EP นี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง Eat to Fin ด้วยนะคะติดตาม EP ต่อไปนะคะ